เราคิดถึงคุณอ่ะมันถึงคุณหรือเปล่าฮะถ้าถึงส่งเสียงให้ดังกว่านี้นิดนึงได้ไหมเราจะคิดถึงวันนี้มากๆนะฮะนี่เป็นบิ๊กเมาน์เทนครั้งที่2ของพวกเรานะฮะพวกคุณทำให้มันสวยงามมากมันจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนะฮะเราไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเราตกใจเราไม่รู้ว่านี่เกิดขึ้นจริงๆเหรอถ้างั้นคิดถึงกันมากเท่าไหร่ช่วยกันร้องดังเท่านั้นนะโอเคไหมบอกความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถ้าจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไม่ดีใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไปไม่เคยเป็นที่เราเรื่อยมาถึงพวกเราแล้วนะฮะช่วยกันยกพร้อมๆกันนะ 1 2 3 ไปขอดังสุดเสียงคิดอยู่ทุกวันคิดอยู่ทุกคืนคิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืมน้อยลงทุกวันที่เราคุยกันเพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไปคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอรู้บ้างไหมคงมีใครทุกทรมานแต่ก็เพียงความคิดถึงของเธอกับฉันเท่านั้นเรื่องราวจากที่จริงของใจเธอเปลี่ยนไปเรื่องราวฉันไม่คิดไม่เองใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไปไม่เคยถึงเธอวันนั้นใช่ไหมวันที่เราทะเลาะกันไม่ได้เจอสักวันจำได้ไหมวันที่เราทะเลาะกันที่มาให้ฉันอยู่ทุกครั้งทุกความทรงจำทำให้ฉันแต่ไม่เจอแต่ไม่เจอคิดแต่ไม่เจอคิดแต่ไม่เจอเธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทำทุกทรมานแต่เราเพียงคนมาคิดถึงเอาเธอกับฉันเท่านั้นเรื่องราวถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไม่เองใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไปในเพลงในความทรงจำที่เราเรื่อยมาแค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตารู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหนความคิดถึงที่ฉันไม่เคยส่งไปไม่เคยถึงเธอขอเสียงคนที่คิดถึงวงทีนี่เบิร์ดนะครับเพราะเราก็คิดถึงคุณเหมือนกันฉะนั้นคุณส่งมาให้เราส่งมาให้คุณเราส่งมาให้กันความคิดถึงของเธอเท่านั้นเรื่องราวถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ขอบคุณทุกคนที่น่ารักมากๆเลยถ้าแบตเตอรี่มือถือยังเหลืออยู่งานเห็นไฟดวงไฟที่แทนความคิดถึงของทุกคนนะฮะคิดถึงกันมากเท่าไหร่บอกมาพร้อมๆกันฉันก็ร้องว่าพี่แต่ไม่ถึงยังถึงบ้าง